ติแล้วเวลาไปดูบ้านอาร์ตเนี่ยก็จะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ที่ตั้งอยู่บนที่ดินแบบใหญ่เลยนะใช่แต่ว่านี้ก็จะเป็นบ้านอีกโจทย์หนึ่งอยู่ในที่ดินที่อาจจะแบบไม่ได้ไซส์ใหญ่มากแล้วก็อยู่ในเมืองใช่แล้วก็มันเป็นบ้านแบบแนวตั้งแนวดิ่งแนวดิ่งใช่จริงๆก็ไม่ได้อยากให้คนติดภาพว่างาน AAD จะต้องทำเฉพาะที่ไซส์ใหญ่จริงๆที่ไซส์ขนาดทุกขนาดเราทำได้หมดแหละเพียงแต่ว่าพยายามดึงเอกลักษณ์ของที่ดินแต่ละแปลงอย่างแปลงนี้มันที่ดินมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ฟังก์ชันเยอะพอสมควรก็เลยมันเลยต้องขึ้นเป็นแนวตั้งครับซึ่งอย่างตรงนี้ที่เราเห็นก็คือมันเป็นบ้านฟอร์มเหลี่ยมๆแหละแต่ว่าดูอย่างนี้เหมือนจะเป็นตัว L นะตัว L ใช่แล้วก็มีต้นไม้ขั้นต้นไม้นี่แบบเท่มากเลยจริงๆมันมีฟังก์ชันของมันซ่อนอยู่ก็คือที่แกเห็นเป็นทาวเวอร์ใหญ่นะอันนี้เป็นฝั่งของที่พักอาศัยเป็นบ้านอยู่กันประมาณ 2-3 ครอบครัวส่วนนี้เป็นออฟฟิศฝั่งตัวตึกเตี้ยด้านหน้าก็คือแกนแนวนี้ใช่แนวนี้เป็นออฟฟิศส่วนนี้เป็นแนวที่อยู่อาศัยแต่ว่ามันมีทางเชื่อมกันโดยผ่านสวนตรงกลางคือพูดง่ายๆไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ๆเนาะหลังๆก็คือที่ทำงานกับบ้านเนี่ยถ้าอยู่ใกล้กันได้คุณภาพชีวิตมันก็ดีขึ้นครับก็คือถ้าเกิดพนักงานมาก็เข้าจากตรงนี้ได้เลยเข้าจากตรงนี้เลยไม่ต้องไปปะปนกันกับข้างในถูกต้องเจ้าของบ้านก็เข้าจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าเข้าจากห้องด้านบนของตัวเองเข้ามาที่ห้องทำงานได้เลยโดยไม่ต้องออกมาข้างนอกก็ได้เหมือนกันครับทีนี้ให้อาร์ตพูดถึงฟอร์มด้านหน้านิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกดีไซน์เราจะเห็นว่ามันค่อนข้างทึบเลยนะแล้วก็มีช่องแสงใหญ่ๆด้านบนใช่คือจริงๆต้องอย่างที่บอกเนาะว่ามันมีพื้นที่ของออฟฟิศด้วยเหมือนกันแล้วในช่วงเวลาบางครั้งเนี่ยมันต้องมีรถรับส่งของเยอะพอสมควรดังนั้นด้านหน้าบ้านมันเลยต้องทึบนิดนึงเพื่อความเป็นส่วนตัวประกอบกับตัวซอยเนี่ยจะเป็นซอยแคบแล้วก็มีเพื่อนบ้านกระชั้นแล้วถัดไปด้านหลังจะเป็นคอนโดสูงเพื่อความเป็นส่วนตัวของที่พักอาศัยด้วยเหมือนกันเราก็เลยพยายามที่ทำหน้าต่างให้น้อยแต่เยอะในพาร์ทที่คนอื่นมองไม่เห็นเช่นพาร์ทนี้คือปล่องถงบันไดเราเอาช่องแสงใหญ่ที่สุดเลยอยู่ที่ด้านบนเพื่อรับแสงลงมาแล้วก็มองพ้นคอนโดแล้วก็ฝั่งด้านนี้สังเกตว่าเป็นกระจกทั้งแนวเลยเป็นพื้นที่ทำงานแต่ว่าเฟสด้านนี้ที่ไม่มีตึกสูงบังเลยอันนี้จะโล่งๆเลยนะใช่มันก็เลยเหมือนเป็นแกนเพื่อรับวิวด้วยแล้วก็สร้างความเป็นส่วนตัวส่วนด้านนี้เป็นคล้ายๆห้องอเนกประสงค์ที่ชั้น2ก็เอาต้นไม้เข้ามาช่วยซอฟให้ตึกมันดูไม่แข็งจนเกินไปอันนี้จะเป็นซีเมนต์แดงได้ฟอร์มที่แบบช่วยให้บ้านมันดูซอฟลงเยอะพอสมควรเลยครับทีนี้โดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านก็ยังมีความเป็น AAD ที่มีเป็นโมเดิร์นเป็นกล่องๆอะไรแบบนี้นะฮะความเนี๊ยบความคมแต่จริงๆถ้าเกใครที่ติดตามหรือว่าเป็นแฟนคลับของ AAD เนี่ยก็จะน่าจะต้องเห็นภาพของบ้านหลังนี้แล้วว่าจริงๆแล้วภายในมันมีเส้นโค้งอะไรเยอะแยะเลยแหละแล้วก็เราพอเห็นเส้นโค้งบ้างคือแค่มุมนี้นะข้างหน้าถ้าข้างหน้าจะเห็นแค่มุมด้านนี้ด้านเดียวที่มีต้นไม้ทะลุขึ้นมาอันนี้คือแบบให้เป็นอินโทรนิดนึงหรือว่าจริงๆต้องบอกว่าทุกคนกลัวว่าจะติดภาพของความเป็น AAD คือต้องเป็นบ้านกล่องเสมอบ้านยืดยาวๆเนียบๆคมๆมีระแนงอะไรมีระแนงจริงๆบ้านหลังนี้ไม่มีฟาสาดนะครับจะมีฟาสาดแค่ห้องพักที่ทำหน้าที่เหมือนเหล็กดัดเป็นเหมือนเซฟบ็อกซ์ที่เหลือก็จะไม่มีฟาสาดเลยใช่แล้วก็พยายามทำให้มันดูมินิมอลที่สุดแล้วก็เอาเส้นโค้งมาช่วยเพราะว่าเส้นโค้งเนี่ยนอกจากงานดีไซน์แล้วในเชิงความสวยงามแล้วจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้สอยซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในรายละเอียดด้านในแล้วก็อยากให้ปฏิรูปภาพลักษณ์ที่ทุกคนคิดว่า AAD ทำงานเฉพาะแข็งๆหรือสายดาร์กจะสีเข้มๆอะไรเงี้ยจริงๆได้เราสายละมุนเราก็ทำได้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปดูความโค้งที่อาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในงาน AAD คือข้างในตอนนี้ที่มองอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแข็งๆก็จริงแต่พอเปิดประตูปุ๊บมันจะว้าวคือเราอยากให้มันเกิดเอฟเฟกต์นิดนึงว่าข้างนอกกับข้างในมันคอนทราสต์กันในแง่ของความแข็งเข้าไปปุ๊บนุ่มทันทีอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวให้อาร์ตพาไปดูเชิญเลยครับแก๊ปจริงๆอย่างแนวผนังกระเบื้องนี้ก็มีดีเทลโค้งๆนะใช่ถ้ามองจากข้างนอกอาจจะมองไม่ออกแต่พอเราเดินเข้ามาปุ๊บจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นกระเบื้องโมเสกเซรามิกนี่พาเข้ามาดูข้างในครับแก๊ปนี่ก็คือมุมที่เราเห็นจากรูปที่อาร์ตโพสใน Facebook นะใช่แล้วก็จะเห็นว่าความโค้งเนี่ยโหมันมีในแบบหลายระนาบเลยเนี่ยเวลานาบตั้งตรงนี้ด้านบนเป็นหลายแกนหลายแกนมากหลายแกนที่อาร์ตถ่ายมาก็บางทีถ่ายจากท็อปลงมาเลยแบบนี้เนอะแล้วแบบแลนด์สเคปต่างๆสระเสริมก็โค้งเหมือนกันที่นั่งอะไรแบบนี้ใช่อย่างนี้ต้องเริ่มจากให้อาร์ตเล่าให้ฟังแล้วว่าไอ้แนวคิดของเส้นโค้งเหล่านี้
มันมายังไงโอเคแล้วก็เมื่อเรามองไปถึงบริบทด้านข้างเชื่อว่าหลายๆคนเองก็จะสนใจในสิ่งที่อาร์ตโพสต์ไปว่าแบบมันมีความคอนทราสต์นะระหว่างบ้านหลังนี้กับโดยรอบที่อยู่ในน้ำประชิดมากๆเนี่ยมันถูกคิดมาแบบต่อเนื่องกันไหมคือจริงๆต้องบอกว่าแนวความคิดอันนึงต้องขอบคุณเจ้าของบ้านแหละที่เปิดโอกาสด้วยแล้วก็มีโจทย์หนึ่งที่เจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้พื้นที่ของบ้านที่มันดูซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นแล้วก็โค้งขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเขาให้มาแค่นี้ใช่ซึ่งงานก่อนหน้านี้ของเราจะเห็นเนาะว่าเป็นแมนๆหน่อยกองคมๆอะไรเงี้ยซึ่งด้านหน้าบ้านเนี่ยที่แก๊ปบอกเมื่อสักครู่เนาะก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็น AD ระดับหนึ่งอยู่แต่พอเข้ามาข้างในเราอยากให้มันคอนทราสต์เลยก็คือเปิดคอร์ดแต่คอร์ดจริงๆตัวบ้านเนี่ยมันก็เป็นตัว C ปกติเนี่ยแหละเพียงแต่เราทำพาร์ทของ landscape ตัวเนี้ยให้มันเป็นเส้นฟรีฟอร์มกับเส้นโค้งเข้ามาผสมเพื่อให้มันคอนทราสต์กันเลยแล้วกลายเป็นฟีเจอร์ของบ้านทุกห้องรอบด้านเนี่ยในระนาบตัว C จะต้องมองเห็นคอร์ดนี้ในแง่ของฟังก์ชันการใช้สอยเนื่องจากบ้านหลังนี้อยู่กันประมาณ3 generation ก็คือมีผู้สูงอายุแล้วก็เจ้าของบ้านที่เป็นวัยทำงานแล้วก็ลูกสาวตัวเล็กๆเลยอายุขวบกว่าดังนั้นแลนด์พาร์ทของ landscape กับตัวบ้านเนี่ยมันก็ต้องเป็นเหมือน universal friendly นิดนึงก็คือพยายามลบมุมโค้งเพื่อให้ไม่อันตรายแล้วก็เด็กหรือลูกน้อยๆน่ะใช้พื้นที่สวนตรงนี้ได้อย่างปลอดภัยแก๊ปสังเกตว่ามันก็จะมีรั้วตรงนี้เป็นเหมือนที่นั่งก็จริงแต่ว่ามันเป็นเหมือน boundary อันนึงที่เหมือนเป็นรั้วให้เด็กเกาะได้ตอนหัดเดินก็จับไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ออกไปในระนาบรั้วอีกเลเยอร์หนึ่งซึ่งแผงด้านหลังตรงนั้นจะเป็นพื้นที่เซอร์วิสช่างคนงานก็จะเดินผ่านตรงนั้นแหละแต่อยู่ในระดับต่ำกว่าแล้วก็มีความสำคัญก็คือเราจะใช้กันพวกงูพวกแมลงหรือสัตว์มีพิษดังนั้นสวนตัวเนี้ยมันจะเหมือนสวนที่แยกออกจากพื้นที่รั้วเหมือนโปรเทคไว้ระดับหนึ่งแล้วเพื่อความเซฟตี้ของคนใช้พื้นที่แล้วก็เฟรมต่างๆเราก็อยากไหลขึ้นไปที่ด้านบนจนถึงหลังคาด้านบนเหมือนกันเพราะว่าบ้านที่ดีเรากำลังมองว่ามันไม่ใช่แค่ว่าหลายๆหลังเราทำบ้านที่เห็นคอร์ดสวยในเฉพาะห้องนั่งเล่นแต่ชั้นบนมองมาแล้วดูธรรมดาจริงๆเราก็อยากให้ชั้นบนมีมิติหนึ่งคือมองแล้วก็แตกต่างจากชั้นล่างมันก็เลยมีเรื่องผนังโค้งแล้วก็คานโค้งคานลอยขึ้นมาและที่สำคัญคือเวลาเราอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องต่างๆเนี่ยมองออกไปก็จะเห็นเฟรมเหล่านี้เป็นกรอบรูปหลายๆคนเนี่ยมักจะตั้งคำถามว่าเวลาเราสร้างที่ดินในพื้นที่ที่จำกัดอยู่ในชุมชนที่วิวอาจจะไม่ได้สวยจะแก้ปัญหายังไงเราก็พยายามเลือกงานที่มันมีกิมมิคกับโจทย์ที่ยากขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันมีวิธีการแก้ปัญหาหลากหลายแบบแทนที่เราจะทำฟาสาดตันๆอย่างเดียวทำบ้านเจาะขอดตรงกลางอย่างเดียวแล้วให้มันทึบจริงๆเราสามารถดึงวิวจากภายนอกมาเป็นวิวของเราได้แล้วเราแชร์พื้นที่สีเขียวบางส่วนที่เราไม่ได้เสีย privacy จนเกินไปให้กับเพื่อนบ้านได้เหมือนกันเพื่อให้ชุมชนมาอยู่ร่วมกันได้อย่างแฮปปี้เนี่ยอย่างกรอบพวกเนี้ยที่เห็นเป็นเส้นโค้งแคปซูลเนี่ยมันก็จะไปโฟกัสที่บ้านไม้เพื่อนบ้านข้างเคียงเห็นต้นมะพร้าวของเพื่อนบ้านเห็นท้องฟ้ามันก็เป็นเหมือนกรอบรูปไปในตัวก็ทำให้บริบทโดยรอบมันน่าสนใจขึ้นแต่ว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่อาร์ตเล่าให้เราฟังก็คือมันก็มีการคิดเผื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ด้วยใช่ก็คือเพราะอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่าที่ดินโซนด้านเนี้ยมันเป็นยังไงคือตอนที่เราออกแบบอะครับโชคดีมากเลยคือฝั่งด้านนู้นจะเป็นสวนกล้วยแต่แน่นอนพอสร้างไปปุ๊บมันก็จะมีเริ่มแคมป์คนงานเข้ามาละอนาคตก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกดังนั้นหน้าที่ของสถาปนิกก็คือเราทำบ้านที่มันมีชีวิตโตไปกับเจ้าของบ้านได้ก็คือพูดง่ายๆถ้าอนาคตมีการสร้างตึกขึ้นมาตรงพาร์ทนี้แผงโค้งทั้งหมดอย่างนี้ครับมันก็คือแผงโครงสร้างที่รับตัวฟาสาดโค้งไปในตัวเดี๋ยวมันจะมีแผ่นอลูมิเนียมเพอร์ฟอเรทเจาะรูสามารถปิดตรงนี้ได้จะคล้ายๆล้อกับห้องพักที่อยู่ด้านบนดาดฟ้าใช่ก็ให้แสงยังเข้าได้ลมยังพัดผ่านเข้าได้แต่เพื่อนบ้านมองไม่เห็นเราละแต่เรายังเห็นท้องฟ้าที่เป็นกรอบเฟรมด้านบนเพราะคงไม่มีโอกาสที่ข้างบนจะโดนปิดแน่นอนก็ถือว่ามันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราว่าถ้าเกิดคนที่มาหาอาร์ตหรือหา AAD อ่ะก็จะได้งานดีไซน์ที่มันเป็นแบบเนี้ยซึ่งมันอาจจะมีเรื่องของ experience ที่แตกต่างไปคือเราเข้าใจว่าอย่างคนที่ดูบ้านหลังเนี้ยก็อาจจะต้องมีคนมีคำถามแบบทำไมไม่ทำปิดไปเหมือนบ้านหลังอื่นๆก็สร้าง private ไปเลยวิวแบบนี้มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่อาจจะโอเคบ้างไม่โอเคบ้างแบบนี้ใช่ไหมไม่ได้มีผิดถูกอย่างที่บอกเนาะก็
มันคือโซลูชันหนึ่งในการแก้ปัญหาอย่างหลายๆโปรเจกต์ที่เราทำก็อาจจะปิดเลยตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นคอนดิชันที่คอนโทรลไม่ได้แน่นอนหรือบางโปรเจกต์ก็ไม่ได้เผื่อคอนดิชันนี้ไว้เลยเช่นอย่างบ้านที่เราทำในสนามกอล์ฟมันเป็นวิวที่มันฟิกไว้อยู่แล้วแน่ๆหรือวิวที่บ้านติดหน้าผาติดทะเลมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปห่วงเรื่อง privacy ขึ้นอยู่กับบริบททีนี้ให้อาร์ตเล่าถึงแลนด์สเคปตรงนี้นิดนึงฮะอาจจะเจาะดีเทลต้นไม้หรืออย่างสระที่มีการทำเป็นแบบเหมือนมันซ้อนลงไปคือจริงๆแล้วตัวที่ดินอย่างที่บอกเนาะพื้นที่สวนมันค่อนข้างจำกัดแล้วเราก็อยากให้มันเป็นฟีเจอร์นิดนึงดังนั้นเริ่มจากของพันไม้ก่อนที่เราเลือกก็จะเลือกพันไม้ที่ค่อนข้างโปร่งสังเกตเราเลือกต้นไม้ใหญ่ที่เป็นซิลเวอร์โอ๊คเพราะใบจะค่อนข้างโปร่งนิดนึงแล้วก็ยังมีระยะของการมองทะลุได้ถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นถ้าใบใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันจะมองทะลุขึ้นไม่ได้แล้วก็พวกพืชคลุมดินต่างๆก็พยายามเลือกพันธุ์ที่มันอยู่ในร่มลำไรได้เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันค่อนข้างโอบเกือบหมดเลยนะแล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะสังเกตไม่มีสนามหญ้าเลยเพราะไม่อยากจะต้องมาดูแลเรื่องการตัดหญ้าตลอดเวลานะก็จะปล่อยให้มันค่อนข้างธรรมชาติใช้สวนหินที่สามารถเดินได้นะแล้วก็มีบ่อน้ำเปิดน้ำตกได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็สเต็ปเป็นชั้นๆลงไปเพื่อที่ว่าเจ้าของบ้านสามารถนั่งได้หรือลูกสาวตัวน้อยของเจ้าของบ้านสามารถลงไปเล่นน้ำในสระได้คุณพ่อคุณแม่นั่งทำงานทำครัวอยู่ด้านในบ้านก็มองเห็นมันมีฟังก์ชันของกิจกรรมที่มันลิงก์ถึงกันได้กระบะต้นไม้ด้านนี้ที่เห็นเนาะก็เป็นที่นั่งได้นั่งวางของตอนเย็นๆร่มลำไรก็มานั่งใช้พื้นที่ตรงส่วนนี้ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์เอาท์ดอร์อีกเซตหนึ่งมาวางไม่งั้นพื้นที่มันก็จะยิ่งแคบอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือแลนด์สเคปตรงนี้เหมือนอาร์ตทำให้มันควานเข้าไปในตัวบ้านด้วยนะใช่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะส่งผลกับคนที่อยู่ภายในชัดเจนเลยเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนิดนึงนะได้เราก็ลองเข้ามาดูด้านในส่วนของแลนด์สเคปนะที่มันไหลเข้ามาไหลเข้ามาแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นผนังกระจกโค้งเลยด้วยใช่ให้มาดูต่อเนื่องทำไมถึงมีแนวคิดว่าทำเป็นโค้งแบบนี้ทั้งที่จริงๆมันจะตัดเป็นตรงก็ได้นะแล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้แบบมากขึ้นแบบนี้ใช่แต่เพียงแต่ว่าตรงนั้นคือประตูไม้ที่เป็นประตูหลักเนาะเข้ามาที่เราเข้ามาเราไม่อยากให้เข้ามาบ้านปุ๊บแล้วมันเกิดแรงปะทะที่แบบเห็นทั้งหมดเลยเป็น living area เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้างนอกคือออฟฟิศแล้วก็เผื่อจะมีคนงานมีคนขนของอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของธุรกิจเขาเนาะเวลาเปิดมาปุ๊บเราอยากให้แลนด์สเคปเนี่ยเป็นตัวสกรีนนิดนึงแล้วข้อดีของผนังกระจกที่มันซ้อนเลเยอร์กันอ่ะมันจะทำให้มองไม่ทะลุเข้ามาข้างในแต่เราสามารถมองเห็นสวนตรงนี้ได้ชัดเจนการที่เราไหลสวนเนี่ยเข้ามาตรงนี้ทำให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยรู้สึกกว้างขึ้นแกลองจินตนาการถ้าสมมติไม่มีกระจกตัวนี้มันเหมือนได้พื้นที่เพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่มันจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีเลยเพราะมันมองไปเห็นประตูแบบชัดเจนเลยความเป็นส่วนตัวก็น้อยลงถูกต้องการที่ได้พื้นที่เพิ่มไม่ได้แปลว่าทำให้รู้สึกสบายขึ้นหรือบ้านใหญ่ขึ้นการที่เอาสวนเข้ามาแทรกอาจจะทำให้รู้สึกดีกว่าและแพทเทิร์นของสวนถ้าแกสังเกตเนาะที่แกถามว่าเป็นกระจกโค้งจริงๆเคิร์ฟตัวเนี้ยมันล้อกับระเบียงด้านนอกที่โค้งแล้วก็โค้งวนกลับไปที่สระว่ายน้ำก็คือพื้นในตัวฮาร์ดสเคปตรงนี้ใช่ไหมใช่มันไหลเป็นเส้นเดียวกันเลยถ้ามองจากมุมบนองศาก็จะล้อกันเลยแล้วถ้าสมมติอย่างตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าขึ้นไปดูชั้นบนมันก็คือเคิร์ฟของแพทเทิร์นของคานลอยที่ลอยอยู่ข้างบนก็เป็นโค้งdirection เดียวกันก็คือถ้าทาบนี่ก็คือพอดีเป๊ะใช่เป็นกราฟิกเลยเราอยากให้มันบ้านมันดูมิติของกราฟิกถอดสเกลจากระดับพื้นชั้นหนึ่งกระเด้งขึ้นไปอยู่ที่หลังคาด้านบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามุมนี้ก็น่าสนใจจริงนะเพราะเรารู้สึกว่าพอเราควานเข้ามานิดเดียวแต่อารมณ์ความรู้สึกมันต่างกันเยอะเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกเข้าใกล้หรือว่ามันชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะถูกใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่ชั้นนี้นะครับคือสิ่งที่อาร์ตพยายามจะทำมาเนี่ยไอตัวขอดตรงกลางเนี่ยมันก็ต่อเนื่องไปทุกชั้นเลยนะถูกต้องก็คือต้นไม้ตัวเนี้ยมันถึงเรียกว่าเป็นต้นไม้ทรงแนวตั้งเพื่อที่ว่ามันจะได้ทะลุขึ้นไปถึงชั้น3ดังนั้นทุกชั้นถ้าออกจากห้องนอนมาจะต้องเห็นยอดใบไม้สีเขียวบ้านจะได้ไม่ดูอึดอัด
ทีนี้ให้อาร์ตเล่าถึงฟังก์ชันของตรงนี้ต่อจริงๆมันก็คือ common area นะถูกต้องใช่ก็คือ common area อย่างบ้านหลายๆหลังแหละก็เข้ามาก็จะเจอ living area ทานข้าวแล้วก็ส่วนแผนที่แล้วก็เลี้ยวไปก็จะเป็นส่วนของ powder room แล้วก็ห้องครัวเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสของแม่บ้านนะครับแล้วก็ห้องนั่งเล่นต่อเนื่องกับสวนต่อเนื่องกับโถงบันไดซึ่งเป็นใต้โถงบันไดก็จะเป็นพื้นที่เล่นของลูกสาวซึ่งยังมองเห็นกันได้หมดใช่ครับจริงๆก็คือมองผ่านไอ้ตัวกระจกโค้งตัวนี้ด้วยกระจกนี่แหละเข้าไปครับโอเคแล้วก็อีกนิดนึงว่าความโค้งมันต่อเนื่องมาถึงอินทีเรียภายในด้วยใช่ครับก็อยากให้มันไหลเข้ามานิดนึงตรงที่ว่าในฟีลลิ่งโอ้โหเราอุตส่าห์ทำข้างนอกเป็นโค้งหมดไหลเข้ามาปุ๊บแข็งก็ใจดีนะข้างในใช่จริงๆส่วนที่ไม่ได้เป็นฟังก์ชันวางของก็พยายามลบมุมไม่โค้งแต่ส่วนที่เป็นตู้ส่วนที่ต้องเก็บของจริงๆก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ซึ่งก็น่าสนใจมันก็กลืนนะฮะจากฝ้าไหลลงมาที่ผนังครับซึ่งอันนี้ที่โค้งนี่คือเปิดได้ไหมฮะเปิดได้เดินจากข้างล่างนี้ถูกต้องครับเป็นลิ้นชักเป็นลิ้นชักทรงแบบแปลกตาดีนะแล้วทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของหมดเลยคือบ้านเนี่ยถ้ามีเด็กเล็กอะไรพวกนี้อันนี้ชัดเจนครับมันจะรกมากแก็บก็มีลูกเล็กเราก็มีลูกเล็กดังนั้นเป็นฟังก์ชันที่ต้องมีสตอเรจจะเยอะหน่อยใช่ผนังทุกด้านเก็บของได้หมดโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ให้อาร์ตพาไปดูส่วนของโถงบันไดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญแล้วก็เหมือนเป็นศูนย์กลางของบ้านเหมือนกันถูกต้องครับโอเคครับโถงบันไดสวยเลยนะแล้วก็โค้งวนขึ้นไปขอบคุณมากที่สำคัญคือเนี่ยจังหวะนี้มาคือแสงมันส่องลงมาได้ถึงข้างล่างนี่เลยใช่อันนี้คือช่องแสงที่เราบอกตอนแรกที่เราเห็นหน้าบ้านกันหน้าบ้านเราอยากให้แสงธรรมชาติมันเข้ามาได้ทั้งวันคือจริงๆตอนที่อาร์ตโพสต์รูปเนี่ยนอกจากรูปตรงมุมสวนตรงขอบตรงนั้นแล้วเนี่ยโถงบันไดก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราว่าหลายคนก็น่าจะว้าวคือมันก็มีความโค้งแต่ว่าในแต่ละชั้นเหมือนมันก็พยายามจะบิดเพื่อให้มันแบบมองเห็นได้ในหลายมุมนี้นะใช่คือบันไดบ้านโดยทั่วไปมันจะวางซ้อนกันเนาะมันก็จะวนซ้ำกันแต่ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้เนื่องจากอย่างที่เราบอกเนาะด้วยประเด็นอันหนึ่งที่เราพยายามคิดคือแกปทำบ้านเราหลายหลังจะเห็นว่าโถงบันไดคือฟังก์ชันหนึ่งที่งานของ AAD มักจะ create ฟังก์ชันใหม่ใส่กันไปเสมอหลังนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือพื้นที่ข้างใต้เป็นพื้นที่ใช้สอยซึ่งสำหรับลูกสาวตัวเล็กๆอันนี้คือถ้าเกิดว่ามองลงไปด้านล่างจะเห็นเป็นแบบเป็นชั้นวางหนังสือนิทานในพวกนี้อยู่นะถูกต้องเป็นซังเค้นลงไปซังเค้นลงไปด้วยลงไปเพื่อให้ระดับหัวเนี่ยพ้นผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้พ้นแต่สำหรับเด็กก็พ้นเลยแต่ว่าหัวของผู้ใหญ่จะอยู่ในพาร์ทที่ไม่โดนชานพักบันไดพ่อแม่สามารถนั่งโดยรอบได้คอนเซปต์ของพื้นที่ใต้บันไดอันเนี้ยเป็นเหมือนอัศจรรย์คือเรามีลูกเล็กเราจะเข้าใจว่าบางครั้งเพื่อนลูกมาทำกิจกรรมร่วมกันลูกก็นั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้พ่อแม่อยู่ในครัวมองเห็นได้แล้วก็บางคนอยากจะมานั่งโซนนี้หรือมีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งโดยรอบได้ทุกคนสามารถนั่งโดยรอบใต้ท้องบันไดแล้วมองเห็นหน้ากันโดยมีลูกเล่นกันอยู่ศูนย์กลางอยากจะทำพื้นที่ใต้นี้เป็นบ่อบอลแค่เอาลูกบอลมาใส่ก็เป็นบ่อบอลเล่นเลโก้วาดรูปได้หมดมันจริงๆคือพื้นที่กิจกรรมสำหรับเล็กๆเลยโดยที่พ่อแม่สามารถนั่งได้โดยรอบแล้วก็เห็นพอเด็กโตขึ้นอยากจะเรียนพิเศษเรียนเปียโนทำกิจกรรมอะไรต่างๆอันนี้มันก็จะเป็นฮอลล์ไปในตัวเช่นสมมุติว่าเล่นเปียโนมันก็จะดังขึ้นไปทุกชั้นเป็นเรื่องที่เราอยากได้ให้บ้านมันเหมือนปฏิสัมพันธ์เนาะมีชีวิตไม่ใช่ว่าบ้านสวยแล้วมันก็สวยแล้วก็นิ่งๆอยู่อย่างนั้นบ้านที่ดีสำหรับเราคือบ้านมันต้องมีชีวิตชีวิตหมายถึงคนที่เป็นผู้ใช้สอยเจ้าของบ้านนี่แหละเป็นคนใส่ชีวิตให้กับตัวสถาปัตยกรรมดังนั้นโถงบันไดนี้ก็เลยไม่ได้อยากให้คนมองแค่ว่าโอเคมันโค้งมันสวยเท่แค่นั้นนะแต่จริงๆเนี่ยมันซ่อนฟังก์ชันที่สำคัญมากๆใช่แล้วพี่แก๊ปถามว่าทำไมมันถึงเหลื่อมกันเพราะว่าทุกชั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินอยู่ที่ชั้นไหนเราต้องก้มลงไปแล้วเห็นพื้นที่ด้านล่างเสมอเพราะเป็นลูกเราหลานเราใช้พื้นที่อยู่ตรงนั้นเพื่อความปลอดภัยคือถ้าเกิดดูเหมือนกับว่ามันจะค่อยๆช่องกว้างขึ้นใช่ไหมใช่แล้วก็เหลื่อมไปซ้ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มองแบบ
องศาได้แล้วก็ถ้ามายืนตรงตำแหน่งของเรา มันจะมองไปปุ๊บเห็นสวนแล้วก็ต้นไม้ทะลุเป็นช่องแสงที่แก๊ปถามเรื่องกระจกโค้งที่มันเว้าเข้ามานั่นแหละมันคือเป็นปล่องของช่องแสงในเชิงด้านนี้ทั้งแกนเลยก็คือเป็นสิ่งที่อาร์ตพยายามจะบอกว่าจากคอร์ดก็มองเห็นโถงบันไดได้โถงบันไดก็มองกลับไปเห็นคอร์ดได้ถูกต้องแล้วก็ทำให้บ้านนี้มันมองเห็นกันได้หลายมุมนะอยู่ในสวนเห็นบันไดอยู่ในสวนเห็นลูกคนมานั่งตรงนี้ก็เห็น living room ทุกอันมันลิงก์กันหมดแต่ในการที่มันลิงก์กันเนี่ยมันยังมีความเป็นส่วนตัวคือทุกคนมีความเป็นส่วนตัวในเลเวลของแต่ละชั้นตัวเองอยู่แล้วโถงบันไดคือตัวเชื่อมขึ้นไปปุ๊บชั้น2ครอบครัว1ชั้น3ครอบครัว1แต่ละชั้นก็ยังเห็นกันและแต่ละชั้นก็ยังแยกกันได้สังเกตถ้าขึ้นไปชั้น2ชั้น3จะเห็นเลยห้องนอนแต่ละห้องก็แยกออกจากกันคนละปีกโดยที่มีสวนกันแต่มองเห็นกันแล้วก็ถามอาร์ตอีกนิดนึงถึงเรื่องของโครงสร้างตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นเหล็กนะตัวกันตกนี่แผ่นเหล็กเลยบางๆนะครับเหล็กบางดัดโค้งพื้นลูกตั้งลูกนอนนี่คือเป็นไม้หมดเลยใช่ครับเป็นไม้สักทั้งหมดเลยแล้วก็ลงไปถึงด้านล่างที่เป็นซังเค้นของลูกก็เหมือนกันถูกต้องจริงๆรู้สึกเหมือนกันว่าไอ้การที่ทำเป็นแบบขั้นลงไปเนี่ยมันเหมือนมันล้อกับไอ้ตัวสระน้ำนิดนึงนะถูกต้องแต่ไม่รู้นี่ตั้งใจหรือเปล่าอาจจะถูกคิดมาแล้วนะให้มันล้อมันคิดมาว่ามันเป็นองค์ประกอบเดียวกันภาษาเดียวกันแล้วก็ลบมุมแต่สังเกตว่าพื้นข้างล่างเนี่ยจะไม่ได้โค้งเป็นรัศมีคล้ายๆอย่างเงี้ยสักทีเดียวเพราะว่าข้อจำกัดด้วยพื้นซังเค้นลงไปมันเป็นไม้มันไม่สามารถดัดโค้งแบบเต็มครึ่งวงกลมได้มันก็จะกลายเป็นเส้นตรงลบมุมแทนเป็นข้อจำกัดของวัสดุครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้อาร์ตพาไปดูชั้น2นะครับโอเคได้เลยครับขึ้นมาเลยครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่บนชั้น2แล้วนะครับก็อย่างที่เราคุยกันเลยว่าทุกชั้นทุกห้องเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นขอดตรงกลางนี้ได้แล้วก็มุมนี้เองก็หลายคนก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนของพวกคานโค้งอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับใช่ใช่ทีนี้เดี๋ยวอยากให้อาร์ตเล่าถึงการวางผังของแต่ละชั้นในภาพรวมนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะโอเคก็อย่างที่เรายืนเนาะอันนี้คือชั้น2จริงๆเลเยอร์ชั้น2กับชั้น3จะมีความคล้ายคลึงกันก็ตรงที่ว่ามันเป็นตัว U โดยที่มีเนี่ยส่วนที่เรายืนอยู่เนี่ยคือคล้ายๆห้องรับแขกของแต่ละครอบครัวแล้วก็มีห้องนอนแยก2ห้องอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีห้องนอนคุณตาคุณยายฝั่งนี้ห้องนอนน้องชายแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ไหลไปด้านนู้นก็จะเป็นห้องแขกแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ส่วนชั้นเนี้ยจริงๆมีสเปเชียลนิดนึงก็คือปีกด้านนี้สามารถเดินผ่านสวนลิงก์ไปที่ส่วนของออฟฟิศได้ฟีลลิ่งเหมือน19ถึงที่ทำงานเลยเหมือนคอนโดที่เขาชอบโปรโมทกันอันนี้19จริงๆเปิดปุ๊บผ่านสวนถึงห้องทำงานตัวเองถึงเลยทีนี้พอการวางผังแบบนี้ชั้นนี้เองเห็นว่ามันมีอีกหนึ่งจุดพิเศษก็คือส่วนของฟิตเนสกับมีแบบแอคทิวิตี้ที่แบบว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วก็ว้าวเหมือนกันนะคือเป็นแบบเป็นถงหน้าผาหน้าผาจำลองเป็นดับเบิลสเปซ2ชั้นจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของห้องนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนเข้าแอคเซสจากถงบันไดได้เลยแล้วก็เป็นถงสูง2ชั้นสามารถปีนขึ้นไปที่ห้องนอนใหญ่ได้ก็พยายามสร้างลูกเล่นความน่าสนใจของดับเบิลสเปซให้มันลิงก์ต่อเนื่องกันไม่ใช่แค่มองเห็นสวนสวยอย่างเดียวเห็นถงบันไดสวยจริงๆกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรกของเจ้าของบ้านเราว่ามันก็มาสร้างให้มันมีความน่าสนใจได้เหมือนกันมันคือจุดที่สถาปนิกน่าจะต้องคอนเซิร์นสิ่งพวกนี้ด้วยเหมือนกันจะทำให้บ้านมันน่าสนใจขึ้นครับแล้วอย่างที่แก๊ปยืนอยู่ตรงเนี้ยที่เรายืนเนาะเรามองวิวออกไปด้านนอกแก๊ปจะเห็นว่าเราก็จะเริ่มเห็นเส้นโค้งเต็มวงขึ้นเห็นท้องฟ้าเต็มวงขึ้นมันจะเปลี่ยนจากชั้น1มันมีความน่าสนใจในแต่ละชั้นที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นไปชั้น3ก็จะเห็นอีกแบบนึงเห็นเป็นรูปพับด้านบนลงมาสวนเดิมเลยแหละเพียงแต่ว่าพอมุมมองมันเปลี่ยนมันก็สวยขึ้นแล้วกรอบพวกเนี้ยคนที่ดูวิดีโอเนี้ยจะเกิดคำถามเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่ามันสวยยังไงไอ้ข้างนอกใช่ไหมคือเราว่ามันคือเสน่ห์แหละจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยในเชิงของงานดีไซน์เนี่ยเวลาเราดีไซน์พื้นที่เปิดโล่งเห็นต้นไม้ใหญ่ๆของเพื่อนบ้านมันทำให้ที่ดินรู้สึกใหญ่ขึ้นแล้วแก๊ปสังเกต
ห้องพวกนี้ที่มันอยู่ในระนาบเนี่ยที่มันผชันกับที่ดินแปลงอื่นเนี่ยมันคือพื้นที่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวน้อยที่สุดของบ้านเลยชั้น1ก็คือห้องนั่งเล่นที่เป็น living room หลักแต่มีกำแพงสูงช่วยกันชั้น2เป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันชั้น3โซนนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นดังนั้นพอมันเฟดในพาร์ทเนี้ยความเป็นส่วนตัวมันเลยมีความจะเป็นน้อยกว่าพาร์ทที่เป็นห้องนอนสังเกตห้องนอนจะอยู่ประกบด้านข้างสองฝั่งกระจกจะตั้งฉากดังนั้นองศาที่มองมันก็จะทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวสูงขึ้นในพาร์ทที่เป็นห้องนอนครับแต่ว่าสมมติถ้าเกิดมีใครมีคำถามจริงๆว่าแล้วต้องการความเป็นส่วนตัวจะทำยังไงก็คือก็มีติดตั้งม่านมาให้เราเนอะคือในบ้านช่วงเวลาก็ปิดได้ก็มีม่านใช่ครับซึ่งบ้านทุกหลังก็ต้องมีอยู่แล้วแหละโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากให้อาร์ตแชร์ก็คือเรื่องของการดีไซน์โครงสร้างที่มันมีความโค้งมนแบบนี้เนี่ยจริงๆในแง่การก่อสร้างเนี่ยมันทำยังไงฮะก็จริงๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้รับเหมาด้วยเหมือนกันที่มีความตั้งใจสูงพอสมควรเลยแน่นอนไอ้ฉาบโค้งๆเนี่ยมันยากกว่าฉาบตรงๆตั้งฉากอยู่แล้วแหละก็ต้องมานั่งจับโค้งกันหรือแม้กระทั่งเนี่ยตรงปลาย2ฝั่งเนี่ยสังเกตมันไม่ได้โค้งแกนเดียวมันโค้งหลายแกนเลยการที่เราจะมานั่งเทปูนหรือก่ออิฐตั้งไม้แบบแล้วเทปูนหรือจะมาก่ออิฐเป็นโค้งแบบหลายๆแกนอย่างเงี้ยเป็น3มิติเงี้ยเราว่ายากวิธีการก็คือเราใช้โฟมก้อนตันเนี่ยแหละเพื่อการลดน้ำหนักด้วยแล้วก็กลึงขัดให้ได้เชฟแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ปูนมาพอกจริงๆก็คือช่วยเรื่องน้ำหนักของโครงสร้างแล้วก็คอนโทรลความเนียบกับเชฟได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมแต่คือในระยะยาวก็คือไม่มีปัญหาแน่ไม่มีปัญหาจริงๆในเมืองนอกก็ใช้พวกนี้เยอะพอสมควรยิ่งถ้าเป็นบ้านที่หนาวมากๆก็จะต้องมีโฟมชั้นหนึ่งอยู่เลเยอร์ในอยู่แล้วถ้าทำไม่ดีก็ไม่แข็งแรงแต่ถ้าทำได้ดีจริงๆท้ายที่สุดมันก็จะอยู่ที่ผิวนอกที่เป็นปูนอยู่ดีก็คือความแข็งแรงมันอยู่ที่ตรงนั้นไอ้ไส้ในมันเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักโครงสร้างเผลอๆช่วยเป็นฉนวนด้วยซ้ำบ้านหลายหลังที่เราทำห้องดนตรีหรือห้องเสียงก็จะมีโฟมตัวนี้อยู่ด้านในด้วยเหมือนกันเพื่อลดการสั่นสะเทือนของเสียงเครื่องเสียงกับเสียงเบสครับแล้วก็ให้พูดถึงอย่างดีเทลของอินทีเรียห้องนี้นิดนึงครับว่าก็จะมีการทำเป็นที่นั่งแบบโค้งๆด้วยนะใช่ก็หลักการเดียวกันเนาะพยายามดึงความโค้งจากสวนข้างนอกเข้ามาข้างในฝ้าก็มีความโค้งโซฟาตัวนี้ก็โค้งนั่งได้นอนได้เราเข้าใจฟีลลิ่งเหมือนสมัยเด็กๆเนาะเหมือนแคปซูลหรืออะไรเงี้ยนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมันเป็นฟีลลิ่งที่เรารู้สึกว่าบางครั้งบ้านมันก็ต้องการอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าโซฟาที่เป็นฟอร์มอลอย่างเดียวมันก็ทำให้บ้านดูสนุกขึ้นด้วยโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้อาร์ตพาขึ้นไปดูชั้น3ได้เลยครับขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับบ้านมันก็ด้วยความที่เป็นตัว U นะในตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะมีความเป็นพื้นที่ส่วนกลางหน่อยเมื่อกี้ตอนเดินมามันเป็นเหมือนแพนทรีใช่ไหมอาร์ตถูกต้องก็เป็นอย่างที่บอกนะเราอยากให้มันดูเป็นเหมือนคล้ายๆเพนท์เฮาส์แต่ละครอบครัวคอมพลีทด้วยฟังก์ชันเหมือนบ้านเล็กๆ1หลังวางซ้อนกันอยู่ก็จะมีแพนทรีครับแล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนที่ขึ้นไปบนดาดฟ้าได้ซึ่งนี้ทำเป็นแบบหัวบันไดวนก็เหมือนเป็นสคัลปเจอร์สวยเหมือนกันนะใช่ซึ่งด้านบนเองก็คือจะเป็นฟังก์ชันห้องพระที่อาร์ดีเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะใช่คือห้องพระเนี่ยมันจะ access หรือเข้าถึงได้2ทางก็คือตัวบันไดตัวนี้แหละแต่ขึ้นไปข้างบนต้องเปิดจากด้านในเท่านั้นคือไม่สามารถเปิดห้องพระจากภายนอกได้เพราะว่าเรื่องของความเซฟตี้แล้วก็เราก็จะเห็นฟาซาดนะที่อาร์ตบอกเป็นเจาะรูให้แสงเข้าได้ให้ลมเข้าได้แสงเข้าได้ในปริมาณที่เหมาะสมเพราะบางครั้งสมมติเราไหว้พระอยากจะใช้ลมธรรมชาติหรือเวลาฝนตกอยากจะเปิดหน้าต่างฝนจะได้ไม่สาดเข้ามาข้างในแต่อากาศยังถ่ายเทได้ครับแล้วก็พอมาถึงห้องนี้ก็คือจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าบูเป็นแบบเสือทาทามิเลยใช่อันนี้คือถ้าให้เดาก็คือเจ้าของก็น่าจะชอบความเป็นญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ใช่ความเป็นญี่ปุ่นความเป็นเอเชียนิดนึงเสน่ห์ของทาทามิก็คือกลิ่นเข้ามาปุ๊บแล้วมันได้กลิ่นเลยอันนั้นมันเราว่ามันคือเสน่ห์แล้วพอมันได้กลิ่นแล้วด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียด้วยกันก็รู้สึกผ่อนคลายซึ่งพอมันเป็นทาทามิแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีว่าจะต้องมีเฟอร์นิเจอร์นะเรารู้สึกว่าเราสามารถนั่งพื้นได้เลยใช่ซึ่งก็ถ้าในพื้นที่ที่จำกัดหน่อยก็สามารถจะใช้เป็นแบบนี้ได้
แล้วก็จะมีเชื่อมไปถึงเป็นมุมโต๊ะทำงาน แล้วออกไปด้านหลังก็จะเป็นที่ปีนผาที่ปีนลงไปที่ชั้น2ได้ที่อาร์ตบอกถ้าอยากเอ็กซ์ตรีมหน่อยก็ลงไปได้ หรืออยากจะปีนจากชั้น2ขึ้นมาแล้วก็ได้ข้ามมาได้เหมือนกันก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำเลยอะไรเงี้ยโอเคความโค้งก็ยังมีอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้โค้งที่ฟ้าแล้วจะไปโค้งที่ตัวตู้แทนหรือตรงขอบมุมที่กันเวลาเด็กเล็กๆมาชนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนี่ยังโค้งๆตรงระเบียงใช่ไหลปึ๊บต่อไปกับแลนด์สเคปนะครับด้านล่างทั้งหมดทีนี้ในส่วนของ Master Bedroom เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือห้องน้ำใช่อย่างที่เกริ่นไว้เนาะว่าตัวบ้านเนี่ยมันก็จะมีลำดับของความเป็นส่วนตัวที่ไม่เท่ากันห้องน้ำคือห้องที่มีความส่วนตัวสูงสุดมันจะเป็นผนังทึบรอบด้านแต่ผนังกระจกห้องน้ำเนี่ยก็ยังเปิดให้แสงเข้าได้คือเราใส่คอร์ดต้นไม้เข้าไปคอร์ดเล็กๆที่มีกระจกสูงถึงฝ้าแล้วในคอร์ดก็มีผนังทึบล้อมรอบมีต้นคล้ายๆบอนไซใส่เข้าไปได้บรรยากาศแล้วก็เห็นแสงที่มันตกลงมาเป็นสกายไลท์แล้วเปลี่ยนองศาก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็เหมือนจะย้ำในเรื่องของความชอบในเรื่องของสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะใช่ทีนี้หลังจากที่ได้เห็นบ้านโดยรวมหมดแล้วครับเมื่อกี้มีคุยกับอาร์ตว่าอาร์ตใช้คำว่าบ้านมีชีวิตซึ่งอยากให้อาร์ตขยายนิดนึงว่าทำไมถึงมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านที่มีชีวิตคือจริงๆต้องบอกว่าอย่างหลังนี้เราชอบคำว่าบ้านมีชีวิตเพราะว่าณวันที่เดย์วันที่เราออกแบบเนี่ยเจ้าของบ้านยังไม่ได้มีลูกสาวยังไม่ได้แม้กระทั่งตั้งท้องเดี๋ยวซ้ำเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วบ้านที่ดีอ่ะมันคือบ้านที่มันต้องเติบโตไปกับเจ้าของบ้านไม่ว่าจะเจเนอเรชันไหนจากประวัติศาสตร์ที่เราทำบ้านมาเนี่ยเราก็จะเห็นบางคนเนี่ยพ่อแม่สร้างบ้านแล้วนักวันที่ตัวเองจากไปลูกหลานมาเทคโอเวอร์บ้านส่วนใหญ่ที่เราเห็นส่วนใหญ่มันก็จะโดนปรับเปลี่ยนซึ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะมันเป็นตามยุคตามสมัยแล้วก็ฟังก์ชันของคนที่ใช้มันเปลี่ยนดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าบ้านที่ดีอ่ะดีไซเนอร์คือคนที่กำหนดแนวทางเพื่อให้บ้านมันเติบโตได้แต่คนที่จะทำให้บ้านมันเติบโตไปในดิเรกชันไหนเนี่ยคือเจ้าของบ้านที่อยู่ในบ้านหลังนั้นดังนั้นหลังเนี้ยมันเตรียมไว้หลายส่วนมากเลยที่ทำให้บ้านมันสามารถเติบโตไปพร้อมกับเจ้าของได้โถงบันไดสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตั้งแต่ลูกอายุน้อยๆจนลูกโตขึ้นห้องนอนที่สามารถนอนรวมกันได้พ่อแม่ลูกผ่านไป10-20 ปีทุกคนมีชีวิตทุกคนมีความเป็นส่วนตัวตามช่วงอายุห้องก็สามารถแยกกันได้แต่ยังอยู่ในชั้นเดียวกันมองเห็นกันมีปฏิสัมพันธ์เหมือนกันแต่ว่าความเป็นส่วนตัวก็มีหรือแม้กระทั่งงานแลนด์สเคปพวกเนี้ยที่เราทำโครงสร้างไว้เผื่อติดฟาซาดหรือแม้กระทั่งอันเนี้ยที่เป็นช่องพวกโล่งๆอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันคือความฟุ่มเฟือยหรือเปล่ามันคือความสวยอย่างเดียวเหรอจริงๆไม่ระยะยาวมันเผื่อที่จะสร้างบัลคอนี่เพิ่มเข้าไปได้ซึ่งอันนี้เรื่องโครงสร้างถูกคิดไว้แล้วถูกต้องใช่เราก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มอีกเลเยอร์นึงซึ่งตอนนี้มันไม่มีความจำเป็นนั้นที่จะใช้แต่อนาคตทุกอย่างมันเปลี่ยนขึ้นได้หมดเราอยากให้บ้านมันเหมือนเลโก้ที่ขยับปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่3D เองอาจจะต้องคิดเหมือนบ้าน2หลังที่อยู่ในหลังเดียวนะคือบ้านปัจจุบันกับบ้านอนาคตแต่สามารถ transform ได้ถูกต้องใช่